มีทางนั่นคาเมลอนใช่เขากำลังละเมอเขาหลับอยู่แต่เขาฝันว่าเขากำลังเดินเล่นเราต้องพาเขากลับไปนอนใช่แต่เราใช้ซูเปอร์สปีดหรือพาเขาบินไม่ได้นะแบบนั้นต้องทำให้เขาตื่นแน่และเขาจะช็อกวู้ฮู้ฮะขึ้นหุ่นกระบอกพวกนั้นมาลูน่าเกิลไม่มีทางเจ้าจิงเหลนชิมะขาวแสดงฝีมือหน่อยสิเฮ้มันไม่ตลกเลยนะมันตลกมันเป็นโชว์หุ่นกระบอกที่ดีที่สุดเลยว้าวอะไรว้าวโอ้เก่งมากเจ้าหนูจิงเหลนฮะโอเคนี่คือแผนเกโก้โอเคหรือเปล่าโอเคเอาหุ่นกระบอกมาเถอะพีเจแม็กจะช่วยเดี๋ยวนี้ซูเปอร์แคทสปีดจับมันชีพขาวเอาบินชีพขาวมัวทำอะไรอยู่เก่งมากพีเจแม็กหุ่นกระบอกโอเคไหมโอเคแต่คาเมลอนสิเราทิ้งเขาเพราะนึกว่านายอยู่ในอันตรายคาเมรอนเป็นใครฉันแค่พยายามจะเอาหุ่นกระบอกคืนคาเมรอนมาทำอะไรที่นี่คาเมรอนเป็นใครเขาละเมออยู่คาเมรอนเป็นใครและต้องพาเขากลับบ้านใช่แต่เขาต้องการเรามากกว่าหุ่นกระบอกคาเมรอนเป็นใครต้องใช้เกโก้โมบิลไม่ก็เอาไกเดอร์เราจะได้มองเห็นรถโรงเรียนที่อยู่ด้านล่างไม่ก็แคทคาร์เราจะได้เร่งสปีดและตามมาทันอย่างรวดเร็ววันนี้ให้ฉันเป็นคนเลือกไม่ได้เหรอพวกนายจะได้เห็นว่าฉันจัดการทุกอย่างเองได้ไม่ใช่เราคิดว่าเธอทำไม่ได้เกโก้มันแค่โอเคเราจะใช้เกโก้โมบิลไปที่เกโก้โมบิลเฮ้อันนี้ต้องให้ฉันทันสิขอโทษเกโก้ฉันแค่พยายามจะช่วยไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องช่วยหรอกเกโก้โมบิลทั้งแกงมือเหนียวและพลังตัวได้แค่นี้ก็พอแล้วแต่พีเจแม็กช่วยกันและกันเสมอฉันเห็นรถบัสอยู่ทางโน้นน่ะเอาไว้นะทุกคนตามไม่ทันแล้วไม่แน่แคทคาร์อาจจะเร็วพอที่จะตามมันทันหรือถ้าเราบินด้วยอัลไกเดอร์เราอาจเห็นว่ามันไปไหนนะแคทเอียอสารพิษตัวลื่นต้องมีสิ่งที่ฉันทำได้สิฉันเห็นอะไรแวบๆวิ่งไปทางจัตุรัสฉันตามมันไปได้เดี๋ยวเกโก้โอเลตบินตามเกโก้ไปฉันจะตามไปด้วยซูเปอร์แคทสปีดซูเปอร์เกโก้โมบิลแคมเปอร์ฟลอร์ไปเลยไปได้แล้วแคทบอยมันกลัวจะไล่ไปเฉยๆไม่ได้นะเราต้องทำมีนินจาลีโน่มาแพร่นพ่านแปลว่าไหนนินจาต้องมีแผนบางอย่างเราจะต้องออกไปตามหาเขาไปที่อัลไกเดอร์ฉันไม่เห็นอะไรเลยและเธอล่ะแคทบอยไม่ฉันก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันแกมันมากับเราด้วยแกไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่แคทบอยฉันมั่นใจว่ามันอยากให้เราช่วยไม่เพื่อความปลอดภัยของเราฉันต้องเอามันออกจากที่นี่เอาล่ะเราทำอะไรไม่ได้จนกว่าจะจอดและต้องรัดเข็มขัดด้วยเกโก้เอามันไว้บนตักก่อนจะลงจอดเดี๋ยวฉันเองฉันจะได้แน่ใจว่ามันจะไม่ก่อเรื่องอีกฮะแย่แล้วส่งไม้ฉันดีกว่าเกโก้อีกแล้วเลย
พอใจยังเข้าใจแล้วใช่ไหมมันทำพวกเราตกตุ๊กแกตกใจนะแคทบอยที่เครื่องตกเพราะนายต่างหากไปซะแคทบอยดูเหมือนมันอยากให้เราช่วยมันพังกองบัญชาการแถมทำเอาไกลเดอร์ตกเราจะช่วยมันทำไมไปได้แล้วไงนายนินจานี่ดูเหมือนเจ้าจิ้งเหลนเลยนี่นาฮะไม่ว้าวอย่าหลับเกโก้นี่แหละในสมองนกซุปเปอร์แคทสปีดเอาไมโครโฟนคืนมายายโจรงี่เง่าหางฉันติดไม่มีวันฉันไปคอนเสิร์ตเจเดนฮิลตันตอนกลางวันไม่ได้คนอื่นก็อดไปเร็วตามลูน่าเกลไปทุกคนเดี๋ยวช่วยเอาหางฉันออกหน่อยฉันอยากได้บัตรนั้นฉันช่วยเองแต่ฉันก็อยากได้เหมือนกันซุปเปอร์เก็กก็มาเศร้าไม่เป็นไรนะโอเลตจ้าเยี่ยมทีนี้ใครจะช่วยฉันจับลูน่าโกได้ยินอะไรไหมแคทบอยไม่แน่นกน้อยตัวนี้อาจบอกเธอได้นะว่าควรให้บัตรที่เหลือกับใครมันเลือกยากมากนะหมายถึงพวกเธอเป็นเพื่อนฉันอะไรเนี่ยแจ๋วนี่มันหุ่นฟรอสซี่แฟตของเธอนี่ฉันหามันอยู่ตั้งนานแน่แต่เธอเก็บมันไว้นานแค่ไหนก็ได้นะขอบใจดีจังเลยไม่นะถ้ามีใครติดอยู่ฉันก็แอบเก็บก้มโมบิลไม่ได้สิไม่ทันแล้วต้องรอมันไปก่อนแต่พวกนั้นไว้ทำออมเล็ตทำลายสถิติและฉันมาเพื่อเอามันคืนแกหมายถึงไข่เน่าพวกนี้เหรอเครื่องทำไข่เน่าของฉันทำมันเน่าหมดแล้วมันจะได้เหม็นสุดๆตอนที่ฉันทำมันแตกเลยล่ะโอ้เมนชะมัดได้ไม่ช้าทุกคนจะต้องอยู่แต่ในบ้านเพื่อหลบซ่อนกลิ่นเหม็นและฉันจะเข้าคลองโลกวิ่งดีกว่าทุกขาจิ้งเหลนโอ้กลิ่นเหม็นมาแล้วต้องกิ้งก่าหน่อยพ้นแล้วแต่ฉันต้องเอาเกโก้มาวิวหนีกลิ่นเหม็นๆนี่ก่อนฉันทิ้งมันไว้ไหนเนี่ยเกโก้ที่นี่เหม็นจังแล้วต้องไปไกลๆกินเหม็นนี่รีบขึ้นเกโก้โมบิลเถอะมันอยู่ไหนคงไม่ทำหายหรอกใช่ไหมไม่ใช่อยู่แล้วมันแค่สวัสดีพีเจแมสหรือคุณเรียกว่าพีเจเหม็นฉันเปิดเครื่องทำไข่เน่าแล้วนะเตรียมเจอความเหม็นได้และทนกลิ่นเหม็นได้พีเจแมสไม่ต้องใช้เกโก้โมบิลเพื่อหยุดโรมิโอหรอกฮะโอ้กินไข่พวกนี้เหม็นกว่าตอนแรกสิแน่นอนเจ้าหนูแมวเหมียวเครื่องทำไข่เน่าของฉันทำให้มันเน่าขึ้นบางทีเราน่าจะหลบในเกโก้โมบิลนะมันอยู่ไหนเกโก้คือว่ามันไม่จำเป็นหรอกแบบดีกว่าแบบนี้ฉันไม่ถึงแบบนี้นี่จิ้งเหลนลุกดิฉันว่าจากนี้ฉันเดินดีกว่าเห็นไหมว่าฉันบินเก่งแค่ไหนคอยดูฉันไว้โอเลตไม่แน่เธออาจจะได้ลูกเล่นจากฉันลูกเล่นแต่เธอเกือบตกใช่ฉันขี่ไอ้นี่สุดยอดเลยว่าไหมการบินของฉันอาจจะช่วยทีมได้เยอะของเธอเหรอลืมไปแล้วหรือไงว่าใครที่บินได้ไม่เอาหน้าพวกนายช่วยทีมด้วยการบินทั้งคู่ก็ได้ทาสีได้สวยมากไม่มีการนั่งเล่นบอลลูนสำหรับพวกเด็กตอนกลางวันอีกแล้วตอนนี้มูนี่บอลลูนเป็นของฉันฮ่า
พวกนายคอยระวังไว้ฉันจะใช้สกูตเตอร์ย่องไปเอาบอลลูนมามันต้องใช้ฝีมือในการบินนะไม่ต้องห่วงโอเลตเรื่องนั้นไว้ใจฉันได้ด้วยทักษะของฉันมันไม่ยากหรอกจริงเหรอพวกนายอย่าเถียงกันเลยฉันอาจไปเอาบอลลูนด้วยซูเปอร์เกโก้แคมเบอร์ฟลอตการพังตัวก็เจ๋งแต่ไม่เจ๋งเท่าฉันขี่สกูตเตอร์ดูนี่เฮ้ลูน่าเกาเอาบอลลูนนั่นคืนมาอ้าวที่แท้ก็เจ้าแมวเหมียวอยากได้บอลลูนคืนเหรองั้นเชิญตามสบายโอ้ไม่เป็นไรฉันเอาอยู่เจ้าแมวเหมียวโดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซะแล้วแย่แล้วอะไรทำเสานั่นงอใช้เอาอายระวังไว้อาจเป็นคนร้ายก็ได้เกโก้เรานึกว่านายเป็นคนร้ายฉันแค่อยากมาบอกว่าลูน่าเกิร์ลมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนทำไมไม่ใช่เครื่องสื่อสารพีเจล่ะก็ฉันคิดว่าอาจต้องช่วยพวกเธอถ้าไม่อยู่แต่ในบ้านซูเปอร์จามของนายก็จะไม่หายฉันรู้ฉันจะกลับไปโอเคแล้วพวกเราจะไปที่โรงเรียนถ้านายเห็นอะไรเตือนเราด้วยโหมีชีปะขาวแสดงว่ามีลูน่าเกิร์ลมันแค่ข้างนอกฉันควรบอกอีก2 คนแต่ถ้าตามมันไปฉันอาจเห็นว่ามันมีแผนอะไรไอเดียนี้ดีกว่าเยอะเลยเฮ้ฉันตามเจ้านั่นไปดีกว่ามันจะพาไปหาลูน่าเกิร์ลรอฉันด้วยมัดโบสัญญาณจาก PJ Picture Player ดูสิว่ามีอะไรว้าวเห็นนั่นหรือเปล่านั่นมันลำแสงอะไรคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกล้องโทรทัศน์ที่หายไปหรือเปล่าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าไปที่เกโก้โมบิลลำแสงนั่นอีกแล้วเย้ที่มาของแสงอยู่ตรงนั้นโรมิโอฉันแค่ต้องเล็งไปทางขวาอีกนิดหน่อยซ้ายตั้งหากแหละตุ๊กแกตกใจวันแรกของเขานั่นกองโทรทัศน์ที่หายไปใช่ไหมเราไปดูกันดีกว่าเจ้านายคุณมีแขกพวก PJ Masks มาตามหากล้องโทรทัศน์ใช่หรือเปล่าเอามันมาทำไมโรมิโอยังไม่ชัดอีกเหรอฉันเอามาทำสเปซเลเซอร์เจ๋งอะฉันหมายถึงนายมีแผนอะไรฉันจะแกะสลักรูปตัวเองบนดวงจันทร์ฉันว่าฉันจะใช้หน้าฝั่งเนี่ยมันจะโอ
เคแล้วโอเลตเราได้ตัวเธอแล้ว บอยเกตโก้ฉันขอโทษนะฉันแค่อยากให้พวกเธอเห็นว่าฉันเล่นบอลเก่งนะแต่เรื่องนั้นน่ะพวกเรารู้แล้วโอเลตและเธอจะเก่งกว่าถ้าเธอส่งบอลเธอพูดถูกเกมนี้เล่นเป็นทีมและเราก็เป็นทีมเดียวกันได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วโอ้เราต้องเอาโอเลตออกจากมูนเบลนี่ต้องทำให้มันแตกด้วยอะไรที่แหลมๆแล้วก็ใหญ่ๆด้วยลองใช้ศัพท์ของข้างนอกพิพิธภัณฑ์เป็นไงเก็ตโก้แท็กกิ้งลูกบอลแคทบอยไปนำทางอยู่ข้างหน้าพีเจแพทพวกนั้นอยู่ไหนทางนี้ซ้ายหน่อยระวังชนเสาไฟฮะอ่ะฮะบุญบอลแกมันนี่ไม่เฮ้ยทำไมเราช้าลงล่ะลูน่าเกินลูน่าแมกเนตมันแรงเกินไปโอ้รู้แล้วเราต้องเล่นเป็นทีมไงเก็ตโก้ใช้ซุปเปอร์มัสเซลแคทบอยใช้พลังซุปเปอร์สปีดและใช้เอาวิงyes เยี่ยมมากพีเจแมสไอของไร้ประโยชน์ทีนี้ทำให้มูนโบแตกเลยซุปเปอร์เกโก้มาโซ่กิ้งลูกบอลนี่ให้เหลือที่สุดเลยนะทีมได้จะทำอะไรน่ะไม่ว้าวหุ่นยนต์หยุดแมวน้อยที่จะมาขวางทางได้เหรอเนี่ยมัดพวกมันไว้ไม่ต้องห่วงแฟรดฟริปของฉันจะช่วยเธอเองแต่นั้นไม่ใช่ท่าซูเปอร์ฮีโร่สักหน่อยมันเป็นแค่การ์ตูน Frosty Fresh Kick and Crash ลงหน่อยโอเลตได้เวลาเอาเธอไปรีไซเคิลแล้วโรบอทไม่ไปฉันนะว้าวไม่นะแฟรดฟลิปใช้ไม่ได้เลยโอเลตเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคแต่ขอโทษนะฉันใช้ท่า Frosty Fresh ทำไมนะฉันคือโอเลตแล้วมิวอาจเอาหนังสือที่มีค่าที่สุดไปแล้วก็ได้ฉันได้มันมาแล้วและใจไม่ช้ามันจะเต็มไปด้วยลูกของฉันแล้วตามพวกมันไปใช้ชัดขาต้องตามทันแน่โอเคและหนนี้ฉันจะใช้ท่าพลังนกคู่ของฉันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเธอจะเอาหนังสือ Frosty Fresh ไปทำไมโอเคนกน้อยบอกฉันว่านายอยู่นั่นชัดขาลบเหมาะเจาะเลยนี่ไปอยู่หลังต้นไม้2 ต้นแล้วดึงมันให้ตึงวางไว้ติดพื้นถ้าเราจะหยุดโรมิโอพวกเราจะต้องหยุดหุ่นยนต์ของเขาซะก่อนยังไงต่อโอเลตทีนี้โอเลตผู้น่าทึ่งจะใช้พลังที่น่าทึ่งของเธอเองอย่างแรกซูเปอร์อาร์วิงตามด้วยเอาไอยูฮูดูสิโรมิโอนายยังไม่ได้หนังสือเรื่องโปรดของฉันเลยนะอะไรเอามาโรบอทนายจะต้องพยายามให้มากกว่านั้นนะไม่ฮะทีนี้ฉันก็กลับไปเอาเมฆใส่แทงได้แล้วรู้นะคะว่าสร้างเมฆเพิ่มแล้วก็เอามันใส่แทงช่วยเราด้วยฉันจะต้องทำได้ฉันเกลียดการเปียกแต่ไม่เกลียดเท่ากับการทำให้เพื่อนผิดหวังถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วซุปเปอร์แคทสปีดฉันมาแล้วพีเจแม็กเร็วก็สายฟ้าว้าวแคทบอยผู้น่าทึ่งวิ่งใต้ก้อนเมฆว้าวทำให้ผู้ก้อนเมฆมันตามเขามาอะไรเดี๋ยวนั่นทำอะไรอยู่น่ะถ้าฉันจะต้องเปียกลูน่าเกิลเธอต้องเปียกด้วยอ้าวฉันเปียกเลยหยุด
ต้องใช้นี่ย้อนกลับใช่ มันได้ผลว้าวเกโก้เร็ว ช่วยฉันกำจัดเมฆในแท้งทีเจนให้แคทเลยซูเปอร์เกโก้มาโซ่เราทำได้เมฆมันหายไปหมดแล้วและเรารักษาแสงแดดไว้ได้เอาคืนมานะไม่ดอกไม้แต่เราไม่มีดอกไม้ฉันลุยเองซุปเปอร์แคทสปีดอย่ามาชี้นิ้วใส่ฉันแบบนี้นะพวกแกจะต้องทำตามที่ฉันบอกอย่างจับมันโอเคพีเจแมสได้เวลาพาพวกผีเสื้อกลับบ้านอย่างนุ่มนวลสวัสดีผีเสื้อถ้าอยากเป็นกับฉันไหมไปทางนี้กันเถอะดูเสียงของฉันสิเจ้าผีเสื้อแล้วเข้าฉันจะทำให้ดูอีกอะไรแกชอบแบบนั้นเหรอนุ่งหนิงนุ่งหนิงถูกต้องลูน่าโกและฉันพยายามอยู่เหมือนกันฉันขอโทษนะเรื่องก่อนหน้านี้ผีเสื้อแต่ฉันเอาดอกไม้เท่าที่จะหาได้มาให้นี่ตามฉันมาเถอะนะนั่นแหละดีมากผีเสื้อขอบใจอะไรลูน่าแมกเนตเสียเหรอโอ้เดี๋ยวเจ้าผีเสื้อไปกับพวกนั้นไม่ได้นะชีปะขาวอยู่ไหนกันชีปะขาวมารออะไรอยู่เจ้าพวกโง่จับมันฉันบอกจับมันไอชีปะขาวสมองชีปะขาวโอ้ไงชิปะขาวอยากไปด้วยงั้นเหรอด้วยความยินดีเลยใช่ฉันสัญญาว่าจะดีกับพวกนายไม่ตอนนี้ฉันไม่เหลือผู้ช่วยแล้วไม่ยุติธรรมเลยดูสิแทบอยากจะสงสารลูน่าเกิร์ลเลยพร้อมนะพร้อมแล้วงั้นขอให้คนที่เก่งที่สุดชนะพวกนายดูท่าเป็นของฉันซะก่อนนี่แต่ดูฉันนี่ซูเปอร์รีสอร์ทคลิปพวกนั้นเทียบไม่ได้เลยกับซูเปอร์แคทจังเฮ้ไม่ยุติธรรมได้เวลาปล่อยแม่ออกจากถุงซุปเปอร์แคทสปีดซุปเปอร์เกโก้มาเศร้าเฮ้ยแบบนั้นไม่ยุติธรรมนะซุปเปอร์แคทจัมนี่แหละวิธีชนะท่าซุปเปอร์ฮีโร่ของฉันเจ๋งที่สุดอยู่แล้วไม่มีทางท่าของฉันเจ๋งกว่าตั้งเยอะฉันชนะแต่ฉันว่าท่าของฉันดีที่สุดนะฉันชนะอีกแล้วไม่มีใครสู้ฉันได้เลยฉันคือโอเล็ตผู้ชนะฮะเกโก้แคทบอยเฮ้แล้วลูน่าเกินจากพวกเขาโอ้ถ้าฉันไม่พยายามเอาชนะพวกเขาแล้วก็จะยังอยู่ด้วยกันเฮ้ยได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วทีมเอชนะเห็นไหมพี่เจแพสว่าชิปะขาวของฉันเอาของมาส่งเร็วแค่ไหนเฮ้ยลูน่าเกิลชิปะขาวนะเก่งแต่พนันได้ว่ามันไม่แข็งแรงพอที่จะเอาของเล่นที่ใหญ่ที่สุดมายังที่เล็กยักษ์ตัวนั้นได้อะไรง่ายจะตายฉันจะให้ทุกตัวร่วมมือกันและเอามันมาหยุดนะเจ้าแมวบ้าได้เวลาเข้าไปแล้วเจ้าทึมเดี๋ยวก็ฉลองเว้นแต่มันจะเป็นกลลวงใช่จริงๆด้วยว้าวไม่ต้องห่วงฉันโอเค
ฉันเบื่อแล้วที่ได้เสียง PJ Masks แค่เสียงเดียวฉันจะเอาทั้ง3เสียงเลยยันแล้วเสียงกำลังหายไปเขาเอาเสียงเราไปด้วยนี่แปลว่าชาลีและโรมิโอได้เสียงเราทุกคนเลยเหรอมันเป็นเพราะว่าเขาเก่งสุดๆแต่เราไม่เก่งพอไม่มีเสียงแล้วเราก็ร่วมมือกันเพื่อเอาชนะเขาไม่ได้และมันพอเก็กโก้ไม่เอาเสียงเขาคืนมาตอนที่เขาทำได้ ROMEO โรมิโอโอ้ไงนะเก็กโก้โอ้คิดว่าถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเหรอฟันไปเถอะเจ้าจิ้งเหลนบ้องตื่นมาฮ่านึกถึงสิ่งชั่วร้ายที่ฉันใช้เสียงพวกนี้ทำได้สิทุกคนจะโทษพวก PJ Masks โอ้นี่มันล้ำเลิศกว่าที่ฉันคิดไว้อีกฮะทำไมหยุดล่ะเครื่องยนต์อาจมีอะไรผิดปกติช่วยด้วยแคทบอยช่วยด้วยนะจบโฆษณาไปที่ต่อไปได้แล้วฉันตามไนท์นินจากับช่วยโอเลตกับเกโก้พร้อมกันไม่ได้เขาหลอกฉันโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอเลตพูดถูกโกรธไปไม่มีประโยชน์โดยเฉพาะการโกรธเธอกับเกโก้ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วและทำใจให้เย็นเหมือนอาจารย์แฟงอุ๊ยผิดทางจิ้งเหลนกระโดดช่วยด้วยได้โปรดแคทบอยแล้วเข้าด้วยได้บอยไม่เป็นไรแค่เปลี่ยนเกียร์ซุปเปอร์แคทสปีดแคทบอยใจเย็นเอาไว้และทำตามแผนเพื่อช่วยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงทุกคนแคทบอยมาแล้วและเขาใจเย็นด้วยเหมือนกับอาจารย์แฟงซุปเปอร์แคทสปีดป้ายสุดท้ายสำหรับผู้โดยสารว้าวเมื่อกี้สุดยอดเลยขอบใจที่ช่วยเรานะไม่เป็นไรและฉันขอโทษที่โกรธพวกนายก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้เรื่องจริงๆไม่เป็นไรแคทบอยตัวจริงกลับมาแล้วขอบใจทุกคนและฉันมีไอเดียบางทีถ้านายนินจากับพวกนินจาลีโน่โกรธก็คงเละเหมือนกันแล้วเข้า PJ Masks คุณโยนจับมันมาได้เวลาเป็นฮีโร่และยอมให้พวกนายช่วยแล้วซูเปอร์แคทสปีดการช่วยฉันเอาชนะโรมิโอจะสนุกขึ้นถ้าเป็นซูเปอร์ฮีโร่อามายากลายเป็นออเลตเรดกลายเป็นเอโก้ลุงPJ Masksพวกเราต้องไปที่ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ถ้าหยุดมันได้มันจะหยุดหุ่นยนต์ลงมือเลยไปช่วยหุ่นยนต์ตัวอื่นโรบอทแคทไม่จิ้งเหลนกระโดดคนไหนเป็นเกโก้กับโอเลตตัวจริงล่ะฉันโอเลตตัวจริงฉันคือเกโก้ตัวจริงฉันสิฉันตั้งหากไงล่ะเจ้าลูกแมวเหมียวแยกไม่ออกละสิท่าหุ่นยนต์ของนายอาจมีพลังพิเศษแต่มันไม่ได้เป็นเพื่อนกันเหมือนเราโอเลตเกโก้รับเย้พิกกิ้งคาร์ทวิลสวอลลิงสปีดเห็นไหมโรมิโอฉันรู้เพื่อนฉันเป็นใครพร้อมทำท่าพิเศษหรือยังย่าหยุดพวกมันไม่ว่ามันจะทำอะไรหยุดมันเย้
รอด้วยโว้วโว้วเกิดอะไรขึ้นโว้แคทบอยโว้วโว้วโว้วได้แล้วโอ้ขอบใจ โอ้ บอกลาหน่อยสินินจาลีโน่ถือเค้กระวังหน่อยแย่จังเจ้าพวกพีเจปาร์ตี้เค้กเป็นของฉันแล้วเจอกันไม่เดี๋ยวมีอะไรอีกล่ะฮะมาเล่นในเกมเป็นไงหรือว่านายกลัวว่าหนนี้เราจะชนะกลัวเหรอได้เราจะเล่นเก้าอี้ดนตรีและผู้ชนะได้ว้าวลูกโป่งอาจารย์แฟงนี่นารอบแรกฉันจะออกเองฉันจะได้ไปเอาเค้กช่วงนายล่อในนินจาไว้ให้นานหน่อยละกันดังนั้นนายชนะไม่ได้ลูกโป่งโอเคไหมแคทบอยโอเคไผ่ยะเอาละเพลงหยุดเมื่อไหร่ทุกคนจะต้องนั่งลงถ้ามีเก้าอี้นะมิวสิกหยุดย่าไอ้ยะแกออกแล้วเจ้าเด็กวันเกิดโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยโชคไม่ดีเลยเราแกชนะไหนนินจาไม่ได้หรอกซุปเปอร์ลิซ่ากริปมาเล่นกัน